นั้นหนูแอดเฟซบุ๊กผู้บ่าวอันหนึ่งไปบ่ตอบดอกว่าเป็นไผให้เจ้าเอเป็นเวลา18 นาฬิกาแข็งหนูนั่งจอบนั่งเล่งเขาสิรับแอดบ่แล้วเขาก็รับแอดหนูมาดีใจแท้น้อหนูเลยทักแชทไปน้อว่าเฮ็ดหยังอยู่เขาก็เลยตอบมาว่ากินเขาอยู่ให้อดใจรอสักครู่กินเขาแล้วสิแชทกลับ